ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนที่สำคัญมากเลยของ Airbus ที่ตูลูสนะคะจุดนี้เรียกว่า Final Assembly Line ค่ะหรือว่าโรงงานประกอบเครื่องบินขั้นตอนสุดท้ายเลยเขาจะแบ่งเป็นหลายโรงมากเลยเฉพาะโรงนี้นะคะที่เห็นข้างหลังเลยคือ Airbus A350 ค่ะเราจะเห็นเฉพาะตัวเครื่องนะคะเขาจะไม่ให้เห็นหางเครื่องบินนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับสายการบินของเขาถือว่าเป็นส่วนตัวนะคะของลูกค้าค่ะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะสำหรับจุด A350 ซึ่งเป็นเครื่องบิน Airbus รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะมี A350-900 แล้วก็ A350-1000 ค่ะเดี๋ยวมาทางนี้กันค่ะอากาศกำลังดีๆนะคะเย็นสบายไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเกินไปเขาจะค่อนข้างระมัดระวังนะคะในเรื่องของลูกค้าเพราะว่าตัวส่วนหางของเครื่องบินมันก็คือสัญลักษณ์ของสายการบินต่างๆนั่นเองค่ะไม่เห็นหางเนาะนี่ดีกว่านี่นะคะนี่ก็คือจุดประกอบเครื่องบินเหมือนกันเราจะเห็นเขากำลังประกอบเครื่องบินกันอยู่ A350 นะคะว่ากันว่าเป็นเครื่องบินที่เบานะคะแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยเบาออกแบบมาดีมากเลยซึ่งตัว Airbus เขาก็บอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนนะคะประมาณ 25% เลยทีเดียวค่ะนี่เพิ่งเคยเข้ามาในโรงงานประกอบเครื่องบินครั้งแรกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูใกล้ๆเราต้องระวังหางเครื่องบินนะคะพี่ตึงเดี๋ยวเราจะโดนฟ้องเอาค่ะมาดูนี่เลย Final Assembly Line นะคะของ A350XWB Family ค่ะเป็นตระกูลนี้นะคะเขาบอกนะคะว่าความกว้างของเครื่องเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะคะแล้วก็ตัวความจุของผู้โดยสารนะคะถ้าเป็น A350-900 สามารถจุได้ประมาณ325ที่นั่งถ้าเป็น A350-1000 นะคะจุได้ประมาณ366แต่จริงๆเมื่อสักครู่คุยกับเจ้าหน้าที่ของ Airbus นะคะเขาบอกว่าถ้าจัดวางจริงๆเนี่ยจุได้เป็น400ที่นั่งเลยทีเดียวแล้วแต่ความต้องการของแต่ละสายการบินค่ะอย่างปีนี้นะคะ Airbus ตั้งเป้าว่าจะส่งมอบเครื่องบินโดยสารเครื่องบินพาณิชย์โดยรวมทั้งหมดนะคะไม่ใช่แค่รุ่น A350 ตั้งใจจะส่งมอบประมาณ700ลำนะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนี่ก็กำลังประกอบกันใหญ่เลยนะคะทุกอย่างเอามารวมไว้ที่นี่ต้องหมุนไปทางนี้มีหลายลำนะคะมีหลายลำมีคำถามบ้างไหมคะพี่ตึงติดแลไม่ได้ครับคืออะไรแลไม่ได้ดูไม่ได้ครับอ๋อนี่นะคะค่ะก็ A350 นะคะก็มีจุดทำนะคะชิ้นส่วนอยู่ที่อังกฤษสเปนฝรั่งเศสเยอรมนีแล้วก็ส่งทุกอย่างมาไว้ที่ตูลูสของฝรั่งเศสนี่เองนะคะเพื่อประกอบมาเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายออกมาเป็นเครื่องลำนี้ซึ่งเป็นได้ทั้งบินระยะไกลระยะกลางได้หมดเลยนะคะคือเครื่องลำนึงเนี่ยอาจจะตอบโจทย์หลายอย่างค่ะอันนี้คือลักษณะของโรงงานประกอบกันที่เห็นอยู่ในโรงงานเนี่ยนะคะตอนนี้ที่เห็นอยู่กำลังประกอบประมาณ5ลำเมื่อสักครู่ก็ถามเจ้าหน้าที่ Airbus ว่าเขาใช้เวลาประกอบเครื่องทำเครื่องบินออกมาเสร็จลำหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานไหมนะคะเขาก็ตอบไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่าเขาพยายามตั้งเป้าว่า A350 อยากจะผลิตให้ได้เดือนละประมาณ10เครื่องนะคะเพราะว่าตอนนี้ออเดอร์กำลังมาก็ต้องรีบผลิตเนาะ สำหรับของการบินไทยเรานะคะที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้เป็นลำที่5ค่ะเป็นการสั่งซื้อมาตั้งแต่ปี 2011 แล้วนะคะซึ่งการซื้อเครื่องบินเนี่ยเราไม่ได้เหมือนไปซื้อรถนะคะว่าพกเงินไปเข้าไฟแนนซ์ก็ซื้อได้เลยนะคะ
ซื้อเครื่องบินเนี่ยสั่งซื้อกันล่วงหน้าหลายปีมากนี่สั่งซื้อตั้งแต่ปี 2011 เป็นมติคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วก็นี่ปี 2017 นะคะได้รับส่งมอบลำที่ 5 ค่ะลำแรกเนี่ยส่งมอบไปเมื่อปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของปี 2016 ถึง 2017 ก็ส่งมอบมา 5 ลำนะคะก็ดูเหมือนรอประมาณหลายปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นนะคะว่าเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ประกอบได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ต้องรอคิวเพราะว่าไม่ได้มีแค่สายการบินประจำชาติของเราแต่ว่ามีสายการบินทั่วโลกเลยนะคะที่เขามาสั่งซื้อเครื่องบินอาจจะไม่ใช่แค่รุ่นนี้ด้วยเขาทำหลายๆรุ่นนะคะไปดูอีกทีนี่เขากำลังประกอบ2เครื่องบินนี่แหละนะคะก็เป็นบรรยากาศของ Final Assembly Line นะคะก็คือจุดประกอบเครื่องบินจุดสุดท้ายเลยนะคะก่อนที่จะส่งมอบเครื่องบินลำนี้ให้กับแต่ละสายการบินนะคะเขาก็มาประกอบเป็นเครื่องแล้วก็หางเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของแต่ละสายการบินค่ะนี่ก็เป็นรายงานนะคะไลฟ์กันมา Facebook Live มาจากเมืองตูลูสนะคะซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตเครื่องบินของยุโรปค่ะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดูอีกจุดแล้วค่ะ โอเคครับ